ไม่ชิลอยู่แล้วอ่ะคือจริงจังมากช็อกมากแบบไม่ชิลนั่งแบบเหงื่อแตกชื่อนีนะเรียกนีก็ได้เรียนอยู่ชิงหวาคณะวิทยาศาสตร์และสังคมศาสตร์เมเจอร์เศรษฐศาสตร์ Hello, I'm Grace, and I study journalism at Tsinghua University, and I'm in my fourth year, and I'm from the US. Hi guys, I'm Annie from the School of Architecture, and I'm coming to the fourth year this year. I'm from the US. สวัสดีค่ะชื่อฟ้าแล้วก็ชื่อเต็มคืออลิสาตันหาเทศธรรมเรียนอยู่ที่มหาลัยชิงหวาคณะ Architecture สถาปัตย์ชื่อพิมพ์นะคะตอนนี้เรียนอยู่ที่มหาลัย北京语言大学หรือเรียกสั้นๆว่า北语ค่ะ We both applied during the 2019. ปี 2020 ค่ะ 2020 2021 Because we were before COVID, we did have to fly to China to take the interview as well as the written exam before it. I don't think there was any online adaptation during that time, but it must have changed over COVID. I applied in China. I need to go to Beijing to have the interview. จริงๆตอนนั้นน่ะคือโควิดยังไม่แบบแรงมากยังไม่หนักมากขนาดนี้เขาก็บอกว่าให้บินไปก็คือเริ่มดูตั๋วแล้วก็เริ่มนัดวันแล้วแต่พอแบบใกล้ๆเนี่ยก็คือมีโควิดก็เลยต้องเปลี่ยนมาเป็นออนไลน์นั่นเองคล้ายๆกับ Zoom แต่เขาจะใช้ Woof Meeting มีคุณครูอ่ะคอยคุมเข้าไปทีละคนเหมือนกับเป็นห้องเนี่ยแหละแต่ว่ามันเป็นห้องแบบรูปแบบออนไลน์ก็คือต่อคิวเข้าไปคนหนึ่งพอคนหนึ่งเสร็จคนหนึ่งก็ออกมาสัมภาษณ์ออนไลน์ก็คือเขาเปิดเป็นห้องมีแล้วก็เขาจะส่งลิงก์มาให้เราแล้วเราก็เข้าไป Yes, we need to write a small article in English to answer two questions. I remember that there's one question: is there any plan for you if you can enter Tsinghua University? And then the second question should be like, do you have any future plans after you graduate from university? คือไอ้คำถามพวกเนี้ยค่ะเราจะต้องเอาไปยื่นให้กับเหล่าชื่อที่เขาจะมาสัมภาษณ์เราแล้วพอเราแนะนำตัวเองเสร็จตอนสัมภาษณ์อ่ะเขาก็จะเอาไอ้สิ่งที่เราเขียนในกระดาษเนี้ยมาถามเราไม่มีนะไม่ได้สอบไม่มีนะคะก็คือพูดอย่างเดียวสัมภาษณ์อย่างเดียวเพราะว่าออนไลน์อ่ะก็เลยตัดข้อเขียนออกนั่นเองไม่มีข้อเขียนแต่ว่าตอนที่เขาตอบมาก็คือเหมือนบอกว่ามี integrative test หนูก็คิดว่ามันจะเป็นข้อเขียนเพราะว่ามีรุ่นพี่ที่เขายื่นปี2020แล้วหนูก็รู้จักกับเขาเพราะว่าจบจากโรงเรียนเดียวกันแล้วทีนี้หนูก็เลยถามพี่เขาแต่เหมือนเขาบอกว่าเป็นสัมภาษณ์อย่างเดียวแต่หนูกลัวหนูก็เลยไปเสิร์ชอ่านดูว่ามันคืออะไรเขาก็บอกว่ามันมีข้อเขียนมันไม่ชิลอยู่แล้วอ่ะคือจริงจังมากช็อกมากแบบไม่ชิลนั่งแบบเหงื่อแตกจำได้ว่าตอนเข้าไปถึงขั้นถักเปียเลยนะเว้ยวันนั้นอะถักเปียแล้วก็ปิดเครื่องนั่งคนเดียวล็อกห้องแล้วก็ถือพาสปอร์ตเนี่ยอยู่กับจอ กลัวมากนั่งรอจะถึงคิวหรือยังจะถึงคิวหรือยังอะไรเงี้ยคือเขาว่าให้จอยไว้เว้ยแล้วพอถ้าถึงคิวอะจะจอยเข้าไปเองเลยอะก็คือต้องนั่งมองแบบเนี้ยว่าถึงคิวเราหรือยังนะตอนนั้นอะคือจำได้ว่าที่กดดันคือแบบมันตื่นเต้นมากกว่าไม่เชิงกดดันอะไรอะเพราะเหมือนเราก็เตรียมมาแล้วก็อันไหนที่เราตอบไม่ได้เราก็แบบแพนิคไปแป๊บนึงแล้วเราก็กลับมาตอบอาจารย์จะนั่ง3 คนก็คือผู้ชาย3 คนเลยแล้วก็นั่งฟังอย่างเดียวก็จะแบบสลับกันถามอะไรแบบเนี้ยตอนนั้นกดดันมากนั่งฟังอย่างเดียวก็คือแบบให้ฉันพูดไปถึงเมื่อไหร่ฉันจะต้องพูดอีกแค่ไหนใช่จนต้องบอกว่าจบแล้วการแนะนำตัวจบแล้วมันรู้มากก็คือพยายามไม่มองหน้าอาจารย์มองกล้องแล้วก็มองหน้าตัวเองที่พูดอยู่ที่เหมือนกับว่าเราคุยกับตัวเองอะไรเงี้ยครูกรรมการอ่ะ3-4 คนหน้าตาแบบดูทั้งนั้นนั่งเรียงกันอย่างเงี้ยตอนสัมภาษณ์เขาจะไม่ให้เปิดอะไรเลยตอนนั้นถึงขั้นต้องล็อกแบบปิดหน้าจอโทรศัพท์ปิดเครื่องแล้วก็เอาพาสปอร์ตโชว์ให้เขาดูก่อนหนูสัมภาษณ์ของที่ไทยก่อนหนูได้วอร์มอัพมาแล้วว่าสัมภาษณ์ของอันนี้มันน่าจะเป็นประมาณนี้นะตอนที่เขาส่งลิงก์มาให้เราเข้าไปในห้องซูมน่าจะมีประมาณ3 ห้องเข้าไปในลิงก์ก็จะเป็นห้องแรกเป็นคล้ายๆ waiting room หนูก็ไปเจอหลายๆคนที่เขาจะสอบสัมภาษณ์ในวันนั้นในห้องนั้นด้วยเขาก็จะเรียกชื่อแล้วก็ตรวจเป็นด็อกิเมนต์ว่าแบบยูมีอันนี้ไหมก็จะตรวจเช็คไปเรื่อยๆแล้วก็รอถึงคิวหนูเขาก็จะบอกว่าเดี๋ยวเขาจะแบบ redirect หนูเข้าไปอยู่ห้องที่2นะพอเข้าไปในห้องที่2เปิดกล้องมาก็เป็นโต๊ะยาวๆแล้วก็มีเหล่าซื้อผู้ชาย3 คนนั่งอยู่ก็สัมภาษณ์พอสัมภาษณ์ตรงห้องนั้นเสร็จปุ๊บเขาบอกว่าเขาจะ redirect หนูไปห้องสุดท้ายก็คือห้องเช็คเอกสารแบบ in detail อีกทีนึง I actually felt worse after the interview, and I felt pretty sad because I thought I flew all the way to Beijing
and then I would fail the interview or acceptance. We entered a really big auditorium room where we were all seated according to the number that we drew before the interview, and they would give us instructions. We'd put all of our bags to the very front, and then the room would go silent. They would give instructions, and then they would start calling group one. I think there was like 10 groups at the same time. Each group would go 1, 2, 3, 4. I don't know how it was after the instructions were over because I was in group one, so I left immediately and went out into the room for the interviews. There's 3 interviewees per interview room. I'm not sure if it's based on departments or by school, but there was one teacher and then I think one TA, and then there was like a third person who didn't really speak but would ask English questions at the very end. Actually, my interview experience is quite similar to Grace. I remember that the most stressful part of my interview is before the interview, that when I was preparing for it, I need to prepare a self-introduction that it's approximately 115 words, and then I need to remember it in English so that I don't say anything wrong during the interview, and then I go easy about my English speaking part. พอเข้าไปในห้องสัมภาษณ์ปุ๊บเราซึ่งก็เหมือนพูดว่าให้แบบ introduce yourself using both Chinese กับ English หนูก็เลยแบบพูดทั้งภาษาจีนแล้วก็ภาษาอังกฤษด้วยก็เตรียมเนอะว่าเขาจะต้องให้ตอบภาษาจีนแน่ๆก็เลยเตรียมสคริปต์เป็นภาษาจีนเลยแล้วก็พอไปถึงเขาก็ใช่ด้วยก็คือตรงพอดีว่าเขาให้แนะนำตัวเป็นภาษาจีนประมาณแบบนาที2 นาทีมันมีคนต่างชาติที่เป็นฝรั่งจ๋าเลยเขาก็บอกว่าตอนสัมภาษณ์ก็มีภาษาจีนนะถึงแม้ว่าพูดไม่ได้แต่คือเขาก็ยังยืนหยัดว่าจะต้องตอบเป็นภาษาจีน When I entered the interview room, I was asked to sit down and introduce myself in English because I prepared it ahead. So this part was quite smooth for me. I talked a long time, so the interviewees didn't have many time to ask me questions. I was only asked for 1 or 2 questions. Then I finished my interview and then I left the room. In terms of the interview part, I think I answered questions a lot faster than what Ling Xiao did. So I actually got asked a lot of questions. เขาก็จะถามว่าทำไมถึงเลือกมหาลัยนี้ทำไมถึงเลือกคณะนี้แล้วก็เคยเป็นหัวหน้าอะไรไหมที่โรงเรียนเคยทำกิจกรรมแล้วเป็นหัวหน้าต้องควบคุมดูแลอะไรไหมที่อยากเรียนคือเพราะอะไรพ่อแม่หรือว่าเพราะตัวเองอะไรเงี้ยแต่แบบลึกกว่านั้นก็คือจะไม่มีแล้วคำถามก็ยากเหมือนกันตอนโดนสัมภาษณ์มันจะมีคำถามแบบทั่วไปถามข้อมูลส่วนตัวใช่ปะแต่พอหลังจากนั้นมันก็จะเป็นคำถามเกี่ยวกับคณะที่จะเข้าอย่างเช่นเราสมัคร apply journalism เขาก็จะถามคำถามเกี่ยวกับคำเชื่อมโยงที่เขาคิดว่าเราจะเอาความรู้ที่เรียนมาไปใช้ในอนาคตระหว่างไทยกับจีนด้วยมีวันหนึ่งที่ยูติดชิงหาแล้วยูเรียนไม่ได้แบบว่ายากเกินไปยูจะทำยังไงเขาทำเงี้ยI think if you feel that you will be really nervous in the interview, you can do more preparation before that. Maybe you can have a good interview experience. I think it's most important to be prepared, to be calm, and then try not to freak out during the interview because that will just harm you even more. And then just be honest, tell them what you really think because that's what they're judging you based on. And then, yeah, everyone will do well. ก็อยากจะฝากน้องๆให้ศึกษาดีๆดูดีๆว่าคณะนั้นต้องการอะไรแล้วก็เกณฑ์ที่เขาใช้อะไรมั่งแล้วก็อยากให้ดูคณะมากกว่าว่ามหาลัยนั้นตรงกับคณะที่เราอยากเข้าไหมการสอนเขาเป็นยังไงอะไรเงี้ยให้หาข้อมูลมาให้ได้มากที่สุดเพราะเวลาเราเรียนมันอาจจะคนละแบบกับแบบที่คิดไว้ก็อยากให้ดูดีๆค่ะอย่างแรกเลยก่อนที่จะ apply มาที่อยู่นี้ก็คืออยากให้เช็คเรื่องคณะที่จะเข้าดีๆเพราะว่าเข้ามาแล้วจะเปลี่ยนคณะคือยากมากเพราะว่าเรื่องการเก็บเครดิตคือวุ่นวายมากแล้วมันเก็บเยอะมากอย่างเช่นตอนแรกเราเรียนมนุษยศาสตร์แล้วเราย้ายมาสังคมศาสตร์คือมันต้องสอบทั้งสัมภาษณ์ส่งคะแนนแล้วก็เขียน personal letter คือทำเยอะมากเว้ยดังนั้นถ้าจะสมัครคณะอะไรเอาคณะที่ชอบที่จะเรียนจริงๆไม่ต้องแบบคิดว่าเข้าไปก่อนเดี๋ยวแบบไปย้ายเอามันย้ายยากเว้ยแล้วแบบติดแงกอีกเรื่องนึงน่าจะเป็นภาษาจีนนะก็คือพยายามอ่านคำศัพท์ทางการเยอะๆถึงแม้ตอนพูดอะไรอย่างเงี้ยมันจะไม่ได้ใช้แต่ข้อสอบภาษาจีนคือแบบมาหมด SSK ที่อ่านมีตลอดพอถึงเวลาเรียนจริงเราชื่อไม่รอ
ไม่รอแล้วนะ ไปก่อนไม่รอ ไป แล้ว difficulty อันดับหนึ่งที่มันทิ้งหัว language barrier มันมี specific term ของเขาซึ่งมัน new กับเราหมดเลย แล้วก็รู้สึกว่ามันยากไปหมดอย่างถ้าเด็กจีนปกติที่เขาใช้เวลาทำการบ้านหรือทำโปรเจกต์พรีเซนต์เขาใช้เวลาทำประมาณ2 ชั่วโมงหนูจะใช้เวลาประมาณ4 ชั่วโมงคือหนูใช้เวลามากกว่าเขาเท่าตัวซึ่งหนูรู้สึกว่าถ้าเกิดเรียนมหาลัยที่มันใช้ภาษาอังกฤษหรือภาษาไทยอะไรเงี้ยมันอาจจะแบบง่ายสำหรับหนูมากกว่านี้แต่ว่าก็รู้สึกว่ามันก็เป็น new challenge ที่ for once in your lifetime ก็คือแบบก็เป็นช่วงชีวิตช่วงหนึ่งที่แบบได้ experience something different ถ้าเกิดคนที่แบบมี clear goal ก็ like strive for it แล้วถ้าเกิดยังไม่ค่อยชัวร์อะไรเงี้ยหนูก็เลยรู้สึกว่าเขาควรจะแบบ rethink ไหม เรามั่นใจไหมว่าเรารับความกดดันได้จริงๆ เพราะที่นี่คือทุกคนแบบเก่งกันมาก เขาทำอะไรไวมาก ทำงานก็ไว งานก็เยอะ เราต้องสู้สิวะอีหญิงอะไรแบบเนี้ย แล้วก็เครียดอีกทีก็คือตอนเรียนเลย